โรงเรียนสิริเบญญาลัยสังกัดเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายสวัสดีจ้าเด็กๆมาพบกับคุณครูอิ๋วอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอักษรนำทำให้เสียงต่างไปและมาในหัวข้อย่อยคำที่มีหอนำนั่นเองนะคะเด็กๆมาดูกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีอักษรนำนั้นมาดูความหมายกันก่อนว่าคำที่มีอักษรนำนั้นหมายถึงอะไรนะคะคำที่มีอักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นทั้งสองตัวประสมสระตัวเดียวกันออกเสียงได้2แบบนะคะก็คือออกเสียงพยางค์เดียวและออกเสียง2พยางค์ค่ะเมื่อนักเรียนทราบความหมายของอักษรนำนะคะเราจะมาดูกันต่อเลยว่าลักษณะของอักษรนำนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวก็จะแบ่งออกไปเป็น2ลักษณะนะคะก็คือ 1. คำที่มีหอนำที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะแล้วก็ 2. คำที่มีอนำยอนั่นเองค่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะในลักษณะของอักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์แบ่งออกเป็น2ลักษณะเช่นเดียวกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะลักษณะแรกนะคะก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะลักษณะที่2ก็คือคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองนะคะก็คืออักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำที่เราเรียนรู้กันไปแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอักษรนำนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะว่ามันจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับไตรยางค์อักษร3หมู่ที่เราเรียนกันผ่านไปแล้วนะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้ทราบความหมายและลักษณะของอักษรนำต่างๆไปแล้วนะคะว่ามีลักษณะและความหมายเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อย่อยเรื่องคำที่มีหอนำคำที่มีหอนำนะคะก็คือคำที่มีอักษรนำออกเสียงพยางค์เดียวเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะคำที่มีหอนำออกเสียงพยางค์เดียวมีอะไรบ้างคุณครูยกตัวอย่างมาให้หลายตัวอย่างในวันนี้ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะมาดูตัวอย่างแรกค่ะหอนำงอมีคำว่าอะไรบ้างยกตัวอย่างมาให้3คำค่ะเช่นหงายเหงาหงอนนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะหอนำยอเช่นย่าหญิงใหญ่หอนำนอเช่นหนูหนอนหนีบหอนำมอเช่นหมอหมึกไหมหอนำยอเช่นหยิกหยุดหยอกหอนำรอเช่นรู้รีหรือหอนำลอเช่นหลงหลับหลวมและตัวอย่างสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะในหัวข้อเรื่องคำที่มีหอนำนะคะคือหอนำวอเช่นหวานหวังหวายนั่นเองนะคะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของอักษรนำกันไปแล้วนะคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรและก็มีลักษณะอย่างไรนะคะคุณครูก็ได้อธิบายในหัวข้อย่อยวันนี้เพิ่มเติมไปในเรื่องของคำที่มีหอนำหลังจากเด็กๆฟังอธิบายจบแล้วคุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะฝากให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนในหัวข้อที่เราเรียนกันในวันนี้ก็คือคำที่มีหอนำนะคะวันนี้มีแบบฝึกหัดฝากให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนกันมีทั้งหมด5ข้อนะคะเด็กๆมาดูคำชี้แจงไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำที่มีหอนำตามที่กำหนดให้ข้อละ3คำมีมาให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนกันทั้งหมด5ข้อข้อที่1ก็คือคำที่มีหอนำนอเด็กๆก็หาคำมาเลยหอนำนอแล้วนำมาเติมทั้งหมด3คำด้วยกันต่อไปข้อที่2หอนำมอก็3คำอีกเช่นเดียวกันข้อที่3หอนำลอก็เอามา3คำเหมือนกันนะคะข้อ4หอนำยอและข้อที่5หอนำวอทั้งหมดข้อละ3คำหามาเติมให้ตรงกับหัวข้อที่คุณครูกำหนดให้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยที่ตั้งใจฟังคุณครูนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณค่ะ